แล้วคลิปที่เป็นแฟนแดนแพตตี้รอคอยก็มาถึงแล้วนะฮะในที่สุด ครับ ในที่สุดเปิดบ้านสักที ครับผมวันนี้เราจะพาทัวร์กันไปเต็มๆเลยนะตั้งแต่เช้าเย็นมืดเลยนะฮะ ว้าว เปิดเลยนะเปิดเลยไหม ปิดเลย นับดินับ 1 2 3 ปิด นี่สั่งได้ เอาละครับดูนะฮะปั๊มปั๊มปั๊มบ้ามเริ่มกันที่หน้าบ้านก่อนนะครับเป็นสีขาวโพลนแบบนี้เลยนะฮะรวมไปถึงสีรถแล้วก็สีน้องสุนัขด้วยสิ่งหนึ่งที่แฟนๆเราก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับเขาเป็นห่วงมากๆเลยกับต้นไม้บ้านเราที่รักคือเขาว่าต้นไม้จะตายไหมโดยเฉพาะต้นชุนแสงข้างหน้าที่ในคลิปปลูกต้นไม้ที่เราหย่อนลงมาในรูอะฮะ ครับผม แล้วมันกระแทกกำแพงเราตรงดั้ง ที่รักมันยังไม่กระแทกเอาเป็นว่ายังไม่กระแทกนะคะ แต่ว่าน้องเขาก็ยังอยู่ดีค่ะ โอเค รอดอยู่รอด กับอีกต้นหนึ่งระหว่างทางเดินเข้าบ้านเราพอดี ถ้าเกิดว่าใครไปย้อนดูคลิปลงต้นไม้ของเรา จะเห็นว่าต้นนี้คือต้นที่ไร้ใบครับจนเราคิดว่าต้นนี้มันไม่น่าจะรอดแล้ว แต่ว่าปรากฏว่าเป็นต้นแรกเลยนะครับที่ใบเขาขึ้นชอุ่มที่สุดเลย ถือว่าเขาขึ้นเร็วมากนะคือลงแป๊บ ขึ้นก่อน นึง ใคร แล้วเขาก็ขึ้นเลย เราก็โล่งใจกันว่าไม่เสียตังค์ฟรี แต่ตอนนี้สิ่งที่เฝ้ารอก็คือรอลูกเขาไปดูภายในบ้านกัน นี่เรามีพระมาเจอมาแล้วด้วยเรียบร้อย เอาละฮะแล้วนี่นะครับก็คือห้องแรกนะครับที่เราจะโชว์นะครับก็คือห้องนั่งเล่นของเรานะครับห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องแรกที่ผมตื่นขึ้นมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นห้องที่เริ่มต้นวันอ่านหนังสือมากินกาแฟแล้วก็จะมีน้องนีออนนะฮะมานอนเป็นเพื่อนอยู่นะครับก็จะมาตะกุยพรมอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นห้องที่บรรยากาศดีมากในตอนเช้าแสงส่องเข้าถึงสวยงาม ส่วนเรื่องการออกแบบนะคะคือเราดีไซน์ในแบบนอร์ดิกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือสแกนดิเนเวียนสไตล์นั่นเองก็คือเราเอาความคิดของทางแบบทางยุโรปเหนือเข้ามาอัดแอปกับของเรา ถ้าสังเกตก็คือมันจะเน้นอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้แสงแดดสายลมมันก็เลยเป็นที่มาทำให้เหมือนกับว่าบ้านหลังเนี้ยกระจกเยอะมากใช่ครับมาพูดถึงการออกแบบภายนอกกันนิดหนึ่งบ้านเราก็จะเน้นเส้นสายที่แบบดึงดูดสายตา แต่ว่าเรียบง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ใช่ค่ะเห็นเกียรจั่วไหมจั่วจะแบบสูงนะครับเหตุผลก็คือจะทำให้บ้านโล่งโปร่งสบาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเติมเรื่องของช่องแสงเข้ามาเยอะ ถ้าสังเกตเรื่องของเฟอร์นิเจอร์หรือเข้ามาโทนสีเราอ่ะมันก็เลยจะทำให้เราเลือกสีที่เป็นสีธรรมชาติซะส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ธรรมชาติหรือสีออกเบจสีครีมสีน้ำตาลสีขาวครับผมใช่ค่ะเราก็จะเป็นสไตล์นี้เราก็เลยมองหาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เข้ากับสไตล์บ้านของเราซึ่งเราก็มาเจอนี่แบรนด์นี้โอ้โหหลายๆส่วนนี้เข้ากับบ้านเรามากๆเลยนะครับชื่อแบรนด์โพเดียมในห้องนี้เนี่ยเราก็เลือกชุดโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวีแล้วก็เก้าอี้ตัวนั้นนะครับโซฟาตัวนี้นะคะเป็นโซฟาโมดูล่าค่ะที่เราสามารถปรับลดหรือเพิ่มขนาดให้พอดีกับห้องได้มีทั้งเบาะหนังแล้วก็เบาะผ้าให้เลือกนะคะส่วนวัสดุภายในนะคะก็ทำมาจากเมมโมรี่โฟมและขนเป็ดธรรมชาติค่ะยิ่งจัดเข้าชุดกับโต๊ะกลางคอลเลคชันเคนที่โชว์งานไม้และหวายเนียบๆนี่โหยิ่งใช่เลยนะฮะส่วนตัวนั้นนะครับก็เป็นเก้าอี้ไม้จริงรักโลกนะครับถอดประกอบได้ผลิตด้วยไม้บีทจากป่าไม้ยั่งยืนนำเข้าจากเยอรมันแล้วก็เบาะผ้ารีไซเคิล 100% ประกอบง่ายแล้วก็แข็งแรงมากด้วยและเขาก็มีที่แขวนกระเป๋าด้วยนะคะตรงพนักพิงก็น่ารักมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยค่ะคือจริงๆที่นี่เนี่ยมีช่วงแรกๆเลยค่ะที่แบบพออยู่ใช่ไหมแล้วพี่แดนไปทำงานข้างนอกกับดึกมากๆในวันนั้นแล้วหนูก็นั่งดูทีวีอยู่อย่างเงี้ยดึกๆหนูหลอนนะพี่แดนหลอนนี่หมายถึงว่าพอเราเข้ามาอยู่แรกๆอะแล้วมันก็มีเสียงป๊อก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 อย่างเงี้ยแล้วเขาก็โทรมาหาผมไปพี่แดนเป็นอยู่ไหนเป็นรีบกลับบ้านหน่อยคือใครมาเคาะรอบบ้านเลยไม่รู้เราไงไม่รู้พี่แดนอยู่ไหนไอเราก็ทำงานอยู่ข้างนอกแล้วก็แบบกังวลเอาทั้งไงต้องบอกว่าบ้านที่มันกระจกเยอะอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันเวอร์เหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่คุ้นอ่ะใช่ช่วงแรกเราไม่คุ้นแล้วเรารู้สึกว่ากระจกเยอะแล้วยังไม่มีผ้าม่านเข้ามาด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าพอกลางคืนอ่ะข้างนอกก็เลยมืดตื่นแต่ข้างในบ้านก็สว่างมากเลยเราก็เลยไม่เห็นข้างนอกแล้วเดิมมันมีเชื้ออยู่แล้วบ้านเดิมของเราตรงนี้เป็นบ้านเรือนไทยซึ่งแพทก็เคยมานะแล้วเขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างเพราะว่าทุกครั้งที่มาบ้านเรือนไทยใช่ไหมคะทุกคนก็จะบิ้วบอกว่าเนี่ยตรงทางเดินประตูนะตรงเนี้ยเป็นไม้ตกน้ำมันระวังนะแล้วก็ชอบมีคนพูดว่า
เนี่ยเห็นตลอดเลยเห็นที่คนลุกสู้คนลุกสู้ เราก็ไม่รู้ว่าเรือนไทยไม่อยู่แล้ว แต่ท่านยังอยู่หรือเปล่าท้ายซอยก็เป็นวัดด้วย แล้วหมาก็มักจะหอนเป็นเวลาคือพี่แดนสอนหนูว่าเนี่ยแพทลองสังเกตนะพอมันหอนใช่ไหมแล้วเราโผล่หน้าออกไปที่หน้าต่างนะหมามันจะหยุดแต่หมาหอนคือท้ายวัดเลยนะ ตอนนั้นผมบอกน้องว่าวิญญาณอยู่หน้าบ้านแล้วผมมาเปิดเข้าไป ดู เนี่ย เรื่องเล่า วิญญาณก็จะเห็นแล้วเขาก็จะวิ่งหนีไปแล้วหมาก็หยุดหอนนี่คือเรื่องเล่าวู้4 3 2ปุ๊บหันไปแบบปุ๊บเงียบทั้งซอยซึ่งมันแปลกมากนะอันนี้ก็ผมไม่รู้นะ ปรากฏอลูมิเนียมลั่นไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรมาที่ห้องต่อไปนะคะ แต่สังเกตก่อนแพทย์จะบอกปรัชญาของบ้านเราเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ less is more คือน้อยแต่มากถ้าสังเกตก็คือเฟอร์นิเจอร์เราจะน้อยแต่คัดแล้วเน้นๆว่าเท่าเนี้ยจำเป็นแล้วก็พอแล้ว อันนี้คือเป็นห้องทานอาหารแล้วกันแต่ว่าจะเป็นห้องที่เราทั้งคู่เนี่ยใช้ชีวิตร่วมกันได้เยอะที่สุดแล้วตั้งแต่ลองมาอยู่ด้วยกันนะครับก็ต้องบอกคอนเซปต์ของการใช้ชีวิตคู่ของเราในบ้านหลังนี้นิดหนึ่งก็คือเราพยายามจะเวลาอยู่ห้องไหนก็จะกระจุกตัวรวมกันในห้องเดียวกันให้มากที่สุด เพราะว่า เปลืองแอร์ เราจะประหยัดแอร์ครับเราเน้นเปิดเป็นห้องๆไป ซึ่งห้องนี้เหมาะสมที่สุดกับการอยู่ร่วมกันแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างเนี่ยประสงค์นะครับอย่างตรงกลางๆตรงนี้ โต๊ะ เนี่ย ไอแลนด์ตรงนี้ก็ใช้งานบ่อยมากนะคะ บางทีก็มีโต๊ะกินข้าวแต่บางทีก็มากินข้าวตรงนี้ทำงานตรงนี้บ้างคืออเนกประสงค์มากจริงๆค่ะ แม้กระทั่งตรงนี้ ตรงนี้หนูชอบ ตอนแรกตั้งใจจะเซตไว้เพื่อแบบโอเคอาจจะแบบนั่งพักนั่งเล่นได้แต่ว่าแพทไม่ใช่แค่นั้นนะคือแพทนอนเลยฮะอยู่ๆวันหนึ่งนะผมมาเห็นเนี่ยน้องแพทนอนอย่างนี้เลยนอนนี้เพียวๆไม่มีอะไรรองแล้วก็บอกพี่แดนหนูชอบตรงนี้ ไม่ มาก แต่ปรากฏว่าตรงนี้มันสบายมากเพราะอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบอยู่ใกล้กับต้นไม้แล้วเป็นแบบมีช่องแสงเยอะมีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าแบบสบายดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะซื้อเบาะมาหน่อยเพื่อแบบนอนเล่นได้ตรงนี้ไปเลย และอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆของห้องนี้ก็คือให้มองไปข้างบนนะครับช่องแสงจากข้างบนหลังคาตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นเฟรมสำหรับภาพวาดที่จะวาดอะไรไปก็ได้นะครับมันจะเปลี่ยนวิวทิวทัศน์ไปตลอดเวลาเลยสีท้องฟ้ารูปภาพของก้อนเมฆที่เปลี่ยนไป วันไหนฟ้าครึ้มก็จะมืดตึ๊บ มื เล ดตึ๊ ย บ หรือว่ากลางคืนมีช่วงหนึ่งหนูเรียกพี่แดนมาดูพี่แดนมาดูนี่สิดูนี่สิในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงก็คือเห็นอยู่ตรงนี้พอดีเลยคือแบบสวยมากๆเลยค่ะแต่ว่าจริงๆช่องนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราเพื่อต้นไม้ต้นนี้ด้วยคือตอนแรกมันกลัวแสงไม่พอต้นหน้าหลังแล้วต้นข้างในเราก็จะมีช่องแสงนี้ไว้ คือต้นไม้ก็ใบก็งอกดีแล้วก็แสงก็ลงมาตรงนี้เลย ส่วน นี่ เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีชุดโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็สตูตัวนี้เนี่ยก็คือมาจากโพเดียมเช่นกันค่ะ คือดีไซน์เขาก็จะเรียบง่าย แต่ว่ามีเอกลักษณ์รายละเอียดงานไม้เนี่ยก็คือเนียบมากๆค่ะ จุดเด่นของโต๊ะทานอาหารทุกรุ่นของเขานะครับก็จะเคลือบผิวหน้าโต๊ะด้วยวัสดุที่ปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องโต๊ะด่างจากคราบอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเวลาใช้งานเลยทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งในช่วงโควิดนะครับก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดทำความสะอาดได้เลย ส่วนเก้าอี้ตัวนี้นะคะแพทก็เลือกรุ่นที่แบบนั่งสบายมากๆเลยค่ะ เลือกแบบที่มีพนักพิงหลังนะคะ เพราะว่าเดิมทีเราเคยใช้แบบไม่มีรู้สึกว่าพอมีแล้วแบบเฮ้ยมันเวิร์กมันสบายมากแล้วมันสามารถนั่งนานๆจะนั่งทำงานก็คือนั่งได้ยาวๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาชุดโต๊ะอาหารใหม่อยู่นะครับผมก็แนะนำของโพเดียมเลยนะครับก็คือดีจริงดีไซน์ก็สวยแล้วก็เรื่องความแข็งแรงทนทานนี่ก็ดีเยี่ยมมากๆ แล้วเขาก็รับประกันโครงสร้างงานไม้นะคะ10 ปีสำหรับ Home Use ด้วย ยังไงก็ลองไปดูที่โชว์รูมกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะวันเหนือหัวเราเป็นโคมไฟของ Lourdes ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจินตนาการว่าเป็นฟองอากาศที่มันเหมือนมันลอยอยู่บนกลางอากาศ เพราะว่าพอเปิดแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นเส้นข้างบน น่ารักดี น่ารักมากเลยค่ะ นะฮะ อีกอย่างหนึ่งหนูจะพูดเรื่องของว่าบ้านหลังนี้เราจะแซมต้นไม้เล็กๆที่อยู่ในบ้านค่อนข้างเยอะมากๆให้เหมือนแบบเน้นอยู่กับธรรมชาติจริงๆ อีกอย่างก็คือได้เรื่องของแบบ ฟอกอากาศ ฟอกอากาศด้วย บ้านเราเนี่ยนะมีสวิตช์ไฟเยอะมากนะครับซึ่งเราไม่เคยมีสวิตช์ไฟเยอะขนาดนี้มาก่อนในบ้าน เราก็จะต้องเดาเอาว่าแบบอันไหนเป็นอันไหน ยังไม่ได้แกะ น้องแพทก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันมานั่งเขียนนะครับว่าอันนี้ไฟทางเดินทำงานระเบียงไม้ยิ่งไอไฟหน้าบ้านนะโคตรงงจะบอกให้มันมองจากตรงนี้ภายในบ้านไม่เห็นไงมันต้องเปิดชะเง้อดูปิดไม่ใช่เปิดชะเง้อดูปิดอยู่อย่างเงี้ย จะบอกว่าทางเดินอันนี้นะคะพี่แดนแบบรีเควสต์มาก และเป็นส่วนที่แพงมาก แปลงจากอะไร ๆ ประตูค่ะ ประตูเท่าไหร่ ครึ่งล้านค่ะ
บอกเลยคือประตูแพงมากแพทก็บอกพี่แดนเราไม่เอาประตูได้ไหมเราไปกระจกหรือเป็นอะไรก็ได้หรือปิดไปเลยไหมอย่างเงี้ย มันเป็นช่องลมจริงๆนะครับแล้วก็คุยกับทางดีไซเนอร์แล้วเขาบอกว่ามันจะดีเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ตรงโซนนี้เยอะจริงๆตอนแรกแพทก็ยังนึกไม่ออกว่าในโซนนี้เนี่ยทำมาเกือบครึ่งล้านที่หนูบอกเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับการใช้สอยไหมนะครับปรากฏว่ามันได้ใช้เยอะจริงๆครับแล้วมันเป็นพื้นที่ที่บรรยากาศมันดีมากจริงๆครับมันเป็นจุดที่เราได้เห็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับในบริเวณบ้านของเรามองต้นไม้สีเขียวนะครับท้องฟ้าได้ยินเสียงน้ำเสียงลมเสียงนกอะไรฮะตรงเนี้ยก็เป็นที่ที่เราออกมาน้องก็มานั่งดูนีออนวิ่งเล่นที่ตรงสนามหญ้ามาตัดขนตัดเล็บให้น้องนีออน แล้วก็เป็นที่ที่เขาแบบฉี่แถวนี้ด้วยเลย ใช่ เข้าห้องน้ำก็ใกล้ง่ายๆ แล้วก็ลมเย็น ส่วนห้องต่อไปนะคะที่เราจะพาไปดู ก็คือด้านหลังนี่ก็เป็นห้องทำงานดูแล พาไปดูห้องทำงานนะครับนี่ครับห้องนี้จะต้องบอกว่าเป็นห้องที่กับผมก็ใช้ทำงานแหละแต่งเพลงนู่นนี่คือเราวางแผนไว้ว่าตรงนี้จะมีโต๊ะทำงานแต่ว่าเราสั่งไปแล้วค่ะไม่ทันมัน made to order ก็คือรอเดือนหนึ่งยังไม่มาค่ะเขาบอกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่พอเราอยู่จริงแล้วมันเป็นห้องที่ร้อนที่สุดเลยนะช่วงเช้านี่แดดก็อัดมาทางนี้มาทางนู้นนะครับช่วงเย็นแดดคือแดดลุมทั้งหมดเลยเราก็คุยกันก่อนว่าไม่เป็นไรแพทลองดูว่าบ้านที่มันเป็นกระจกเยอะแบบนี้ถ้าเราอยู่เนี่ยมันจะร้อนแบบเราทนได้หรือเปล่าปรากฏว่าไม่รอดครับทนไม่ได้เพราะการแก้ก็คือการติดฟิล์มนั่นเองซึ่งเราก็เลือกแบรนด์ลามิน่านะคะด้วยการตั้งโจทย์ว่านอกจากที่จะกันความร้อนแล้วอ่ะเราก็ยังอยากให้บ้านดูแบบโล่งโปร่งสบายตาด้วยนะคะซึ่งฟิล์มของลามิน่าเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ตรงใจมากๆเลยค่ะแถมยังสามารถป้องกันรังสี UVA UVB ที่เป็นสาเหตุทำให้ผิวเกิดฝ้ากระแล้วก็มะเร็งผิวหนังได้ถึง 99% เลยด้วยนะฮะแต่ข้อนี้หนูชอบมากๆเลยนะคะคือช่วยลดค่าไฟได้เยอะมากเพราะว่าแอร์เนี่ยไม่ต้องทำงานหนักและช่วยชะลอความเสื่อมการซีดของเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ภายในบ้านอีกด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อไปที่ช่องทางนี้ได้เลยนะฮะบอกเลยว่าบ้านเรานี่รอดผลความร้อนอันหันโหดของเมืองไทยมาได้ก็เพราะฟิล์มลามิน่าเลยก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะฮะส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่แพทชอบมานั่งนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือมันเห็นสวนเต็มเลยแล้วก็เห็นตัวบ้านด้วยก็เลยเป็นจุดที่แบบรู้สึกว่านั่งแล้วรู้สึกสบายตัวสบายใจส่วนโซฟานี้นะคะที่น่ารักแบบนี้เนี่ยมีชื่อว่าโมโคค่ะซึ่งเป็นของเฮียอูญาติแพทเองค่ะเขาส่งมาให้นะคะเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ค่ะก็น่ารักมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Line @Gatso นะคะหรือว่าจะเข้าไปทดลองดูสินค้าดูก่อนได้ที่ Gatso House นะคะสาขา CDC ค่ะซึ่งจริงๆร้านของเฮียโอนี่ครับเขายังมีโซฟาห้องรับแขกเก้าอี้พักผ่อนที่สามารถปรับขนาดเลือกวัตถุดิบได้ทั้งหนังทั้งผ้าเลยนะฮะก็ขอบคุณเฮียโออีกครั้งนะครับที่เราสองคนชอบโซฟานี้มากเลยอัปเดตหน่อยว่าหลังจากที่เราปลูกต้นไม้ไปแล้วเราก็ลงหญ้าน้องแพทก็เคยโซนมาดผมครับว่าอย่างพี่แดนปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นหรอกหนูไม่ได้พูดอย่างนั้นตัวอย่ามาตัวพูดเลยหนูแค่พูดว่าตัวไม่ได้เป็นคนแบบดูแลดีเทลขนาดนั้นการปลูกต้นไม้มันยากตอนที่ผมบอกว่าอยากจะปลูกต้นไม้เยอะๆในบ้านเป็นต้นไม้ใหญ่เขาก็บอกผมว่าเย็นลองปลูกต้นเล็กๆก่อนแคคตัสเล็กๆไม่เอานี่จำปีต้องลงโอลิฟต้องมาตกลงครับมันรอดครับรอดเพราะว่าแม่บ้านเราดูแลอย่างดีแต่พี่ก็เกือบไปเหมือนกันแต่มาละเราเห็นถึงการแตกกิ่งก้านสาขาแล้วก็เริ่มออกดอกส่งกลิ่นหอมแล้วโอลิฟของเราก็เป็นต้นที่เราเฝ้าดูเป็นพิเศษเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงมันต้องรอดให้ได้อันนี้ผมก็ดูแลเองเต็มที่ด้วยการฉีดยาฆ่าแมลงตัวเองฉีดยาฆ่าแมลงตัวเองฉีดยาฆ่าแมลงตัวเองด้วยตัวเองนี่ผมใส่ไอ้นี่เลยนะหน้ากากชีวภาพเลยนะโอ้โหอยากให้ดูหน้ากากอย่างกับไปอยู่นอกโลกแล้วหนูก็บอกพี่แดนจริงๆแค่นี้ใส่แมสก็พอตัวอะไรเนี่ยทำอะไรพี่ออนน่าถึงตั้งจำไม่ได้เลยอ่ะตอนแรกเนี่ยฉีดอย่างเงี้ยแล้วมันเข้าหน้าตัวเองเลยว่าฉีดไม่เจ็บตาฝ้าวะคือไอ้สารเคมีเมื่อมาติดตรงตาเว้ยไม่อย่างน้อยเขาโปรเทคดีค่ะเขาใส่แว่นใส่ทุกอย่างแต่ว่ามันแค่เป็นละอองก็เลยเอาตัดสินใจว่าอยู่ที่สูงดีกว่าแล้วยิงกดขึ้นมาพี่นุ่นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยตัวทำไรต้องขนาดนั้นเลยเหรอใส่แมสก็พอไหม
ขึ้นได้ก็ลงได้ดิ ขอบโป้งเลย เสร็จยังนี่เสร็จยังนะตัวก่อนขึ้นตัวว่ายยังตัวว่ายยังอุ๊ยยัง อันนี้ต้นมั่งมีสีสุกของเรา เป็นต้นใหญ่ก็จริงนะแต่เป็นต้นสุดท้ายที่ยังถือว่าไม่ฟื้นแล้วกัน ยังไม่ค่อยเห็นการแตกใบใหม่ มันต้องใช้เวลาในการที่รากจะเริ่มกลับมาดูดซับน้ำแล้วก็รับแสงแดดได้เต็มที่ของใบมันณวันนี้นะเกิดประโยชน์แล้วก็มีบ้านกระรอกอยู่ข้างบนนะครับจุดที่แบบบรรยากาศดีมากๆอีกจุดหนึ่งแล้วก็ดีต่อสายตาแล้วก็ดีต่อหูของเราต้นหลิวครับ3ต้นที่เรียงกันอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหมันทำให้บ้านเราแบบไม่แข็งอะ มีลมเหมือนมีการ ดู พลิ้ว แล้ว ไหว แบบ ของต้น มั ไม้ นผ่อนคลายมากๆเลยอะเวลาลมพัดมาฮะนี่คือฟูแล้วนะถือว่าเริ่มฟูแล้วนะแตก แต่ยัง กิ่ง ไม่เต็มที่ ใบใหม่โซนบริเวณนี้ก็เป็นโซนที่พวกเราก็จะมาเดินเล่นกันนะในช่วงเย็นอย่างเงี้ยฮะมันเป็นแบบจุดที่รับลมได้เยอะที่สุดจริงๆของบ้านก็คือช่วงหลังบ้าน ทีนี้พอเป็นจุดที่เราใช้เดินบ่อย เราก็เลยอยากจะให้มันแบบมีความเป็นส่วนตัวด้วย เราก็เลยติดต่อทางเชอร่า ค่ะ นะครับทำไม้ระแนงตัวนี้ขึ้นมาข้อแรกคืออยากให้มันสูง แต่ก็อยากให้ลมมันได้ด้วยนี่ก็คิดว่าจะทำอย่างไรดี เพราะตรงนี้เนี่ยเป็นทางลมของบ้านเราเลย เราก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนี้นะครับคือเป็นไม้ระแนงติดสลับความลึกกัน แล้วก็อยากได้สีขาวให้เข้ากับบ้านเรา ทางเชอร่าเขาก็จัดมาได้อย่างสวยงามมากๆ ส่วนโครงสร้างเขาก็แข็งแรงนะคะ และมีคุณภาพมากเลยค่ะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะคะเป็นโซนที่แพทเองก็รีเควสเลยคิดแล้วคิดอีกเป็นโซนที่คิดหนักมาก เพราะว่าตรงนี้เราต่อเติมเป็นการสาดขึ้นมาใหม่หมดเลย เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดเราไม่มีตรงเนี้ยฝนสาดแน่นอน แล้วก็จะไม่มีพื้นที่ในการแบบใช้อเนกประสงค์นู่นนี่นั่นได้ ก็เลยบอกทางเชล่าไปนะคะเขาก็มาติดตั้ง ประมาณ 3-4 วันเขาก็ทำเสร็จค่ะสุดยอดมากๆเลย อันนี้นะฮะเป็นเหล็กพ่นสีที่ทนต่อการเกิดสนิมกับแผ่นโพลีคาร์บอเนตที่เห็นใสๆแสงส่องผ่านได้นะฮะแต่มันกันความร้อนได้ดีเลยนะฮะเขาบอกว่าอายุการใช้งานก็เป็น10 ปีเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะเรื่องของรั้วไม้ระแนงหรือว่าการสาดดีๆ ก็แนะนำเลยนะคะเชอร่าบริการครบจบในที่เดียวนะคะ ทั้งออกแบบแล้วก็ติดตั้งด้วยค่ะ ไปขึ้นชั้น 2 กันเลยค่ะ ได้เวลาได้เวลาที่จะพาไปดูห้องนอนของเราแล้ว ส่วนต้นนี้นะคะ จะบอกว่าวันดีคืนดีอยู่ดีๆก็มีดอกไม้บานออกมาน่ารักมากเลยเดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูซึ่งดอกไม้อันเนี้ยอยู่แค่วันเดียว วันเดียวแล้วก็โรยเลย ตั้งแต่อยู่มาออกมา3 ดอกเลยดอกน่ารักมากสีขาวไม่ ซึ่ง คย แพทเขาก็ รู้ กรีดกรารดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่คิดมาก่อนว่าต้นนี้จะมีดอก ครึ่งล่างแล้วนะคะ บ้านเราก็จะค่อนข้างมินิมอลเรียบง่าย โล่ง น้อยชิ้น หัวเวอร์ โล่งๆแต่จริงๆก็เป็นสิ่งที่เราชอบแหละ เราอยากให้บ้านมันแบบโล่งๆสะอาดตา แล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ที่บอกอะใกล้ชิดกับธรรมชาติ ถ้าใครเดินตามเรามาทั้งวันวันนี้ก็จะเห็นว่าเราเดินผ่านต้นไม้ไม่รู้แบบหลายมุมมากแล้วนะฮะยิ่งตรงนี้นี่ก็เป็นเฟรมที่ต้นซิลเวอร์โอ๊ก2 ต้นโผล่ปะทะขึ้นมา ถือว่าเป็นชั้นบนสุดเป็นเพนท์เฮาส์สำหรับนกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีรังนกมาจับจองเรา เห็นไหม คือนอกจากใกล้ชิดกับต้นไม้ยังใกล้ชิดกับสัตว์ด้วยเอาละ แปนบอกเลยว่าเซนนี่ นี่มาดูเส้นชิงอันนี้มุมผมเลย อันนี้เป็นสนใบพาย ตอนแรกก็เห่อนะ ออกไปตัดใบ ทุกวัน ทุกวัน หลังๆไม่เคยได้เปิดม่าน มาก สวยมากนะ มันแบบวิถีเซนมากเลยอะตรงนี้จะเป็นญี่ปุ่นซ อันนี้ก็เป็น ดง อีกมุมหนึ่งที่ตอนแรกน้องแพทก็ต้องมีทำไมไม่ต้องมีเหรอพี่แดน สุดท้ายเขาก็ชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นข้างหลังที่เป็นแบบว่าเป็นช่องอันเนี้ยเราจะใส่ไฟอยู่ด้านใน ซึ่งเดี๋ยวคืนเนี่ยเราจะเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ขอบอกว่าสวยมาก เราใช้คำว่าไฟดาวอย่างเงี้ยฮะเพราะมันเปิดมาแล้วมันจะเหมือนดวงดาวของบ้านเลย นี่เป็นห้องแต่งตัวของเรานะครับ แดน อบล้อมไปด้วยการตกแต่งดีไซน์บิวอินแบบไม้ล้วนๆฝั่งหนึ่งก็เป็นเสื้อผ้าของแพทฝั่งหนึงก็เป็นเสื้อผ้าของผมนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็คิดกันว่ามันคงจะไม่พอหรอกนะ ปรากฏว่าเอาก็จริง เอ้ย ไม่พอจริงๆด้วยเลย ก็เลยตอนนี้กำลังจะฝึกใช้วิธีของการอะไรไม่จำเป็นก็ทิ้งไปเลซิสมอลอีกว่า เนี่ยเขาอยากจะขอตู้ตัวสักตู้ ไม่ได้ ไม่ได้เลยพีไม่ได้
แต่ตอนบอกทำห้องใหญ่ๆไม่เอา เอาจริงๆอะเสื้อผ้าตรงเนี้ยตัวก็หยิบมาไม่กี่ชิ้นหรอกพอจะไปไหนไม่รู้ใส่เสื้อตัวไหนหยิบมาอีกทีก็ชุดเดิมครับชุดซ้ำไอ้ชุดที่มีเป็น100 ชุดอะไม่ใส่ แล้วก็แพทจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งคือมันมีคืนหนึ่งดึกๆเลยนอนกันอยู่แล้วแพทก็ยังนอนไม่หลับใช่ไหมก็พลิกไปพลิกมาอยู่ดีๆก็มีเสียงดังพร้อมแล้วแพทก็รีบไปสะกิดตบไปแดนได้ยินไหมอันนี้ตื่นมางงเงียแบบไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น ใจก็คิดว่ามันจะเป็นโจรเว้ยเราก็ลุกขึ้นมา พอเสร็จมาอยู่ที่หน้าห้องคือหน้าห้องประตูมันจะปิดไว้ใช่ไหมคะ เออ แล้วพี่แดนก็จะแบบไม่กล้าเข้า เขาคิดก่อนว่า ไม่กล้าเข้า เฮ้ยข้างในประมวลผลไงข้างในมันเป็นถ้าเป็นโจรเราจะทำยังไงวะอาวุธเราก็ไม่มีสักอย่างที่มี แต่หนูก็บอกว่าพี่แดนเข้าไปดิเข้าไปแล้วหนูก็เริ่มคิดได้ว่าโคมไฟแน่นอนโคมไฟแตกแน่นอนเข้าไปเลยพี่แดนก็ไม่เข้าจนสุดท้ายอ่ะหนูอะเป็นคนเปิดเว้ยคือแบบทำไมไม่ยอมเปิดประตูก็ไม่รู้ยืนอยู่ข้างหน้าตั้งนานแล้วก็แบบเนี่ย เพิ่งตื่นนะตี 2 ตี 3เลยจะเปิดดีวะข้างในเป็นใครวะ หนูก็เปิดเลยพี่แดนเปิดสิเปิดสุดท้ายเขาไม่เปิดเขาก็เปิดได้ สุดท้ายประตูเปิดเองครับแล้วก็มือแก เปิดเอง คิดว่าประตูอัตโนมัติเปิดเลยอ๋อผมไปแต่นี่เองเถอะ วันนั้นคือพี่แอนหลอนเลยเพราะว่าอยู่ดีๆนีออนก็เห่าด้วยปกตินีออนไม่เห่ากลางคืน เราไม่คุ้น เรา กับ ยั บ้าง น ไม่คุ้นใช่อันนี้นะคะไฮไลท์เลย ไฮไลท์ไง ห้องน้ำของเรา ทำไมล่ะ เป็นที่ที่เราคิดไว้อย่างดี ว่าตรงเนี้ยเป็นแบบกิมมิคของเราแล้วมันก็สวยมาก เหรอเปิดไหม ๆ เปิดเลย 1 2 3 นี่ นี่ เชิญค่ะ ชุมแสงนี่ฮะบ้านเราที่บอกว่าคอนเซ็ปต์ด้วยโอบล้อมด้วยธรรมชาติโอบมายันห้องน้ำเลยยังไง ใช่แต่ถ้าว่าดีไซน์เขาทำไว้สวยมากๆนะคะ หนูถึงขั้นแบบว่าพยายามคลีนแล้วก็ไม่ได้ติดม่านอะไร แล้วก็แบบเน้นดูต้นไม้ ถึงขนาดต้องสั่งอ่างอาบน้ำอันนี้มาเลย เพราะว่าเขากล่าวว่าเขาจะนอนดูแสงจันทร์ที่มันสาดส่องมาทางปล่องอวกาศตรงนี้ ช่องนี้ แล้วก็ดูต้นไม้กระรอกวิ่งไปวิ่งมา แต่ว่าจะบอกว่าไม่เคยใช้เลยครับ อันนี้เราก็จะแบ่งเป็นเนี่ย2แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์กับที่อาบน้ำ และนี่แหละครับก็คือบ้านที่เรา2 คนจะใช้ชีวิตอยู่กันประมาณ 10-20 ปีแหละขั้นต่ำนะครับแล้วก็2 คนก็จะต้องช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมนะให้บ้านมีความรักความอบอุ่นแบบนี้นะฮะเป็นนานๆนะครับที่รักโอเคไหมครับ ได้ครับเนี่ยสร้างเสียงดังเลยแบล็คและสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปเปิดบ้านก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะเผื่อใครที่กำลังจะแบบว่าสร้างบ้านอยู่เนอะหรือว่าอยากได้บ้านประมาณนี้สไตล์นี้ก็เอาของเราไปเป็นเรฟเฟรนซ์ได้นะใช่เราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลังสร้างบ้านก็ขอให้มีบ้านในฝันของตัวเองที่สวยๆได้ดังใจนะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรจริงฝากไว้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราตอบได้คำถามน่าสนใจมากพอเราอาจจะทำเป็นคลิป Q&A ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ตรงในการสร้างบ้านจากพวกเรานะครับ ใช่ค่ะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากบ้านอบอุ่นนี้น่ารักแบบนี้นะคะไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ครับผม